สวัสดีครับมื้อนี้พามากินตำบักหุ่งแล้วพี่น้องตำบักหุ่งไก่ย่างพี่น้องไก่ย่างเครื่องโตมีไข่พร้อมพี่น้องไข่ต้มก็มีสมผักเสียนพี่น้องหน่อยหนึงก็หลายอย่างพี่น้องผักแกงก็จะมีผักบุ้งมะเขือพี่น้องมะแข้งมาพี่น้องมาก่อนจะไปกินกับฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มักก็ไลค์ถึงใจก็แชร์ได้พี่น้องเด้อโอ้ยหิวข้าวพี่น้องพี่ของเขาอยู่ข้างล่างมาแชร์ๆกันพี่น้องคุยทำคุ้งคนเลยของบักหากับข้าวกับน้ำมากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บพี่น้องสมบักเสียบสมดีขนาดโอ้ครับพี่น้อง
อู้ครับพี่น้องตำหุงไก่ย่างสุดยอดดีๆพี่น้องเอาพี่น้องเอาไว้เท่านี้แหละครับฝากกดติดตามช่องกันไปเด้อพี่น้องสวัสดีครับ